เราจะแปลงไฟล์รูปภาพให้เป็นเวกเตอร์ยังไงนะครับมาดูวิธีการทำกันไฟล์รูปภาพเนี่ยมันจะไม่สามารถขยายได้เนาะถ้ามันมีจำนวนพิกเซลของมันผมยกตัวอย่างนะครับเช่นผมมีไฟล์รูปภาพอยู่1ตัวคือตัวนี้นะลองดูนะครับถ้าเราขยายมันจะเป็นยังไงมันจะแตกเห็นไหมครับส่วนเป็นไฟล์เวกเตอร์เนี่ยมันจะขยายแล้วมันจะไม่แตกเราจะมาแปลงตัวไฟล์รูปภาพตัวนี้นะครับโลโก้ตัวนี้ให้เป็นเวกเตอร์ทำอย่างไรขั้นแรกเลยก็ให้เราเข้าที่เว็บนี้ครับ vectorizer.ai เข้ามาแล้วหน้าตาเป็นอย่างนี้เสร็จแล้วก็ให้เราเลือกรูปภาพเข้ามาในนี้นะครับคลิกไปแล้วก็ไปเลือกรูปภาพโลโก้เนี่ยผมมีไซส์แค่ 15K เห็นไหมครับมันเล็กมากเอาโลโก้นี้มาใส่เห็นไหมครับพอกดใส่ปุ๊บมันก็จะขึ้นอัปโหลดออกมาเร็วจังมันก็จะทำการโปรเซสอันนี้คือภาพเก่านะครับที่ขยายมาด้วยไซส์ขนาดนี้แล้วนี่คือภาพใหม่ที่ได้มาไหมครับภาพเก่ามันมีไซส์ขนาดแค่200 x 200 px อันใหม่เนี่ย200 x 200 px แต่ความละเอียดสูงกว่ากันเยอะเลยเห็นไหมครับพอเสร็จแล้วเราก็ดาวน์โหลดอันนี้เขาให้ใช้ฟรีนะครับก็ลองไปใช้งานดูแต่สังเกตดูไหมครับว่าหลังจากที่มันทำให้เราแล้วเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันจะยังไม่คมชัดเท่าเพราะว่าต้นฉบับมันไม่ละเอียดมากอย่างนี้เราอาจจะต้องมีการไปปรับแต่งมันเนาะอะไรที่มันไม่ละเอียดมากพอมันขยายมาอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ได้ 100% แต่ก็ได้ดีในระดับหนึ่งเลยครับอย่างตรงนี้ครับคมชัดมากเลยเรากดดาวน์โหลดนะไฟล์ที่ดาวน์โหลดผมก็แนะนำเป็น SVG เนี่ยแหละไฟล์ SVG ต่างจากพวก PNG ยังไงก็คือ SVG เนี่ยมันก็เหมือนไฟล์เป็นเวกเตอร์ครับมันสามารถขยายได้ไม่มีข้อจำกัดเนาะใหญ่แค่ไหนผมไม่แน่ใจนะครับแต่ใหญ่มากนะแล้วก็ส่วน PNG อย่างเงี้ยก็เหมือนไฟล์ JPG ไฟล์รูปภาพทั่วไปก็คือเวลาขยายแล้วมันก็แตกนั่นเองหลังจากที่เราgenerate มันเสร็จแล้วเราก็มาดาวน์โหลดมันเร็วมากเลยตรงเมื่อกี้ทำให้ดูไม่ทันไอ้ตรงที่มัน generate เป็นตัวไฟล์เนี่ยเนาะแล้วเราก็กดดาวน์โหลดเราหาที่ลงให้มันหน่อยเมื่อกี้นี้นะครับเราก็เซฟเป็น SVG เลยเห็นไหมครับเซฟเสร็จแล้วก็กดเสร็จสิ้นเราก็ไปดูที่เราดาวน์โหลดไว้นะครับอันนี้ไฟล์ต้นฉบับเห็นไหมครับมันก็ไฟล์มันก็มีขนาดใหญ่ขึ้นมาอันนี้ก็เป็นผมเปิดด้วยนี่นะเห็นไหมครับนี่คือต้นฉบับมันก็ได้ประมาณนี้เห็นไหมครับพอขยายแล้วมันก็แตกส่วนอันนี้เป็นไฟล์ SVG ที่เราได้มาเห็นไหมครับมันจะใหญ่ขึ้นแล้วก็มันจะไม่แตกวิธีการใช้งานก็สำหรับคนที่ทำงานเวกเตอร์อยู่แล้วก็พอเข้าใจนะครับก็สามารถเอาไฟล์ SVG เนี่ยไปเปิดด้วยโปรแกรม Illustrator ได้เลยนะครับแล้วก็ไปแก้ไขมันเนาะก็ไปแก้ไขมันได้ตรงไหนที่มันไม่ชัดเราก็ทำขึ้นมาใหม่อย่างน้อยมันก็ทำให้ตัวไฟล์ที่มันมีขนาดเล็กสามารถมีความละเอียดสูงขึ้นมาได้แล้วก็เป็นไฟล์เวกเตอร์นะครับซึ่งไฟล์เวกเตอร์เนี่ยจะขยายได้ค่อนข้างใหญ่เลยพอเปิดมาด้วยไฟล์ Illustrator เสร็จกดปุ่ม Alternate นะครับแล้วก็สกอร์เมาส์ขึ้นเห็นไหมครับว่ามันใหญ่มากเห็นไหมนี่เห็นไหมครับตัวนี้ก็เป็นไฟล์เวกเตอร์ก็เอาไปใช้งานต่อได้แล้วส่วนตรงที่มันไม่ชัดเจนตรงเนี้ยเราจะคีย์มันขึ้นมาใหม่หรือแก้ไขมันยังไงก็ไปลองดูกันแล้วกันนะครับแค่นี้ก็ประหยัดเวลาเราไปมากแล้วสามารถเอาไปทำโปสเตอร์ขนาดใหญ่ได้เลยเนื่องจากเป็นไฟล์เวกเตอร์เนาะก็ขอจบการรีวิวการทำไฟล์รูปภาพให้เป็นเวกเตอร์หรือเป็นลายเส้นนั่นเองเพื่อนำไปใช้ในกรณีทำอาร์ตเวิร์กขนาดใหญ่ด้วย AI แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ